ค่ะวันนี้จะมารีวิวผ้าคลุมไฟไซเรนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นไฟก๊อฟ Argitech 9008D ค่ะอันนี้เป็นด้านในนะจ๊ะด้านในจะเป็นซับฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้เลยจ้ามีสายค่า3เส้นปกติจะมีสายค่า2เส้นค่ะอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็น3เส้นนะคะด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะคะด้านนอกจะเป็นหนัง PVC ค่ะติดตีนตุ๊กแกค่ะรถวิ่งไม่หลุดนะคะประมาณนี้นะคะซ้ายขวาจะติดยางยืดค่ะเพื่อล็อกให้แบบอยู่เวลารถวิ่งจะไม่ปิวนะจ๊ะงานก็ประมาณนี้เลยค่ะสนใจสั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ